is an honor and a privilege for me to be with you here. ก็เป็นเกียรติของผมอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ได้มีโอกาสอยู่กับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งในวันนี้ And it is my prayer that you will not only receive some knowledge about leadership, but that there will be an impartation of the Holy Spirit. ก็เป็นคำอธิษฐานของผมนะครับว่าไม่เพียงแต่เราทั้งหลายจะได้ฟังเกี่ยวกับเรื่องราวของการเป็นผู้รับใช้พระเจ้าแต่ว่าจะมีบางสิ่งอย่างที่เราได้รับกับการถ่ายทอดออกไปถึงชีวิตของเราจากสัมมนาครั้งนี้ Just to make a quick correction, I'm not in charge of Global Ed, but I'm on the Global Ed team. ก็ขอแก้ไขนิดนึงผมไม่ได้เป็นหัวหน้าของทีมพัฒนาผู้นำของ BOC ทั้งหมดแต่ผมเป็นส่วนหนึ่งของทีมนะครับขอแก้ไขตรงนี้ครับ Dr. Kirk Kaufeld is the director of Dr. Kirk นะครับเป็นหัวหน้าของทีม Global Ed ของ BOC and he would have liked to be here with us for at least a little bit to meet with the Thailand Pentecostal Seminary team, but he may be coming in December. ก็เขาอาจารย์ก็อยากจะมาช่วยพัฒนาเกี่ยวกับหลักสูตรของเรานะครับเรากำลังจะเปิดสอนหลักสูตรเป็นภาษาอังกฤษด้วยก็เดี๋ยวเขาจะมาอีกครั้งหนึ่งตอนเดือนธันวาคมนะครับ So as was mentioned, I've been involved in ministry in several different contexts. อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับว่าผมได้มีโอกาสได้รับใช้พระเจ้าในบริบทต่างๆกันที่ผ่านมา And from the beginning of my ministry, I was always interested to see how leadership functions. ก็ตั้งแต่ผมเริ่มรับใช้พระเจ้าเนี่ยผมก็นะครับพยายามอยากจะเห็นนะครับว่าผู้รับใช้พระเจ้าหรืองานใช้พระเจ้าเนี่ยจะดำเนินต่อไปได้อย่างไร So now in the last few years, I've been studying and teaching about leadership in different ways. แต่ตอนหลังนี้ในงานรับใช้ผมก็มีโอกาสที่จะมีส่วนในการรับใช้พระเจ้าในด้านของการพัฒนาผู้นำสั่งสอนอบรมผู้รับใช้ของพระเจ้านะครับในบริบทนี้ And my focus has been towards mentoring future Christian leaders. แล้วในที่สุดผมก็จับจุดได้ว่านะครับความถนัดของผมเนี่ยก็เกี่ยวข้องกับการที่จะพัฒนานะครับผู้นำนะครับในอนาคต And last year I was here and we did a 3-day seminar on mentoring. แล้วก็ปีที่แล้วนะครับเรามีการสัมมนาด้วยกัน3 วันเกี่ยวกับการนะครับเป็นพี่เลี้ยงนะครับฝ่ายวิญญาณ I'd be interested to know how many of you attended that seminar. มีกี่คนที่ได้เข้าสัมมนานะครับในปีที่แล้วที่จางพูดถึงยกมือหน่อยครับใครที่เข้าสัมมนายกมือหน่อย Okay, I remember. มีบ้างนะครับ Some of the faces. Okay. Not so many. The last day of the seminar will be focusing on mentoring. It will be like a mini version of what I taught last. ก็ในตอนท้ายของสัมมนานี้ก็ผมจะมีโอกาสได้พูดนิดหน่อยเกี่ยวกับแบบฉบับย่อนะครับของการเป็นพี่เลี้ยงฝ่ายวิญญาณซึ่งผมจะเสริมเข้าไปในตอนท้ายของการสัมมนาของเรา Now, as I've been studying mentoring, I've come to the realization many people don't understand what that is. นะครับเมื่อผมพูดถึงเรื่องของการเป็นพี่เลี้ยงฝ่ายวิญญาณเนี่ยผมก็มาถึงความเข้าใจว่าหลายคนเนี่ยได้ยินแต่ไม่เข้าใจความหมายอย่างลึกซึ้งของเรื่องนี้ And I come to understand that mentorship is best understood in the context of servant leadership. แล้วผมก็เข้าใจว่าการเป็นพี่เลี้ยงฝ่ายวิญญาณที่เกิดผลที่มีประสิทธิภาพเนี่ยจะสามารถเข้าใจได้อย่างลึกซึ้งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการรับใช้พระเจ้านะครับในเรื่องของการเป็นผู้รับใช้แบบผู้รับใช้ And that's what we will be focusing on for the next 3 days. ดังนั้นอันนี้ก็คือการเป็นการรับใช้แบบผู้รับใช้เนี่ยนะครับคือสิ่งที่เราจะจดจ่อและดูด้วยกันในตลอด3 วันนี้ Now, let me just explain how we plan to do this. We, for the first few sessions, I'll be just describing or giving some definition to help us understand leadership as a whole and then servant leadership. ก็เดี๋ยวเราจะอธิบายว่าเราทำอย่างไรบ้างนะครับก็คือขั้นตอนแรกนี้ก็จะให้ภาพกว้างๆนะครับว่าการรับใช้แบบผู้รับใช้แบบเป็นผู้รับใช้ไม่ใช่เป็นนายนะครับแบบผู้รับใช้เนี่ยคืออย่างไร I'll be following the notes that the outlines that you've been given. ก็อาจารย์ก็จะสอนตามนะครับเอาไลน์นี้นะครับที่ให้กับพวกเรา And but I may be saying many other things that you won't find there. อาจารย์ก็อาจจะมีการเสริมบางสิ่งบางอย่างซึ่งอาจจะไม่ได้อยู่ในโน้ตของเรา
And also, I want you to feel free to ask questions. ก็อยากให้พวกเรารู้สึกสบายๆถ้าไม่เข้าใจตรงไหนถามได้นะครับถามเมื่อไหร่ก็ได้ When you ask questions, then we can try to give some answers that fit your context. เมื่อท่านถามคำถามเราก็พยายามจะตอบนะครับเพื่อจะให้เข้ากับบริบทของคำถามที่ท่านต้องการและคำตอบนั้น And then another thing I want you to be thinking of, we will probably have some time where you will have group discussion. ก็อาจจะมีบางส่วนบางช่วงของการสัมมนาที่เราจะแบ่งกลุ่มนะครับเพื่อการเรียนรู้ที่ดีขึ้น So be thinking of groups of maybe 4 or 5 that you can gather into, and you will use the same group. ก็เราอาจจะแบ่งกลุ่มเป็นลักษณะคล้ายกลุ่มละ 4-5 คนนะเพื่อจะได้เรียนรู้จากซึ่งกันและกัน But we'll divide you up later. Just think about it. เราคิดเดี๋ยวเราจะแบ่งทีหลังนะครับว่าใครจะอยู่ For instance, who do you want to be in your group? เดี๋ยวเราจะดูว่าเขาใครอยากจะอยู่กับใครนะครับเราก็จะไม่ให้อยู่นะไปอยู่กับคนอื่นที่เราไม่อยากอยู่นั่นแหละ So some of you might come from one church or one specific area. Might be good for you to be in the same group. เพราะว่าthe same group Yeah. อาจารย์บอกก็ดีแล้วนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วก็คนไหนมาจากหมู่เดียวกันก็อยากจะให้อยู่ด้วยกันก็ดีเพื่อจะได้ไปรับใช้ร่วมกันได้ Okay, so the objectives of the seminar, and you have the headings there, is first of all to grow in understanding of your leadership journey. นี่ก็จะเป็นการสอนนิดหน่อยนะครับก็คืออาจารย์ก็บอกว่าวัตถุประสงค์ก็อยู่ในนี้แล้ววัตถุประสงค์ของการสัมมนาก็คือว่าเพื่อเพิ่มความเข้าใจในเส้นทางการเดินทางในการเป็นผู้นำของคุณ No doubt you are all here, you are leading something or some people. You are leading. ไม่ต้องสงสัยว่าพวกเราที่นั่งอยู่ที่นี่เป็นผู้นำและคงจะนำอะไรสักอย่างแน่นอนใช่ไหมครับ And you didn't just start today or yesterday. แต่การนำของเราคงไม่ได้เริ่มวันนี้หรือเมื่อวานนี้ You already have learned many things about leadership. ก็ที่ผ่านมาคงจะได้เรียนรู้หลายอย่างทีเดียวเกี่ยวกับการเป็นผู้นำมาอยู่แล้ว So many of the things I might say, you already know. หลายอย่างที่อาจารย์สอนพวกเราก็บอกว่ารู้แล้วนะครับซึ่งจริง But we might try to put them in a certain stream of thought to help you understand a little better how you came to the place you are today. แต่ว่าเราก็จะพยายามที่จะนำเสนอนะครับในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับเพื่อจะช่วยให้เรานะครับเข้าใจว่าเรามาถึงจุดนี้ในชีวิตของเราเนี่ยได้อย่างไร And I expect that after we finish the seminar, you will have a better idea of where you would like to continue this journey. อาจารย์ก็หวังว่าหลังจากสัมมนานี้เสร็จแล้วเนี่ยพวกเราทั้งหลายที่อยู่ตรงนี้เนี่ยน่าจะเริ่มเข้าใจว่าจากจุดนี้เนี่ยเราจะไปทางไหนต่อนะครับซึ่งเป็นทางที่เราควรจะไปนั่นน่ะ And then we're going to try to discover some things, and this is the main focus, some things that make up the heart of servant leadership. แล้วก็เราก็จะพูดถึงจุดหนึ่งที่สำคัญมากนะครับก็คือจุดที่อาจารย์อยากจะเน้นก็คือว่าหัวใจของการเป็นผู้รับใช้เนี่ยมันคืออะไรจริงๆ And then to learn some basic leadership skills that will enable you to be an influence for good in various contexts. แล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับทักษะของการเป็นผู้นำบางแบบบางอย่างซึ่งจะช่วยให้เรานะครับไปรับใช้ในบริบทที่ต่างกันในงานรับใช้ของเราได้ What we're talking about is good for pastoral leadership, but not only pastoral สิ่ง leadership. ที่เราจะสอนเนี่ยดีมากเกี่ยวกับการเป็นผู้นำแบบเป็นศิริบาลนะครับแต่ไม่เพียงแค่สำหรับการเป็นผู้นำแบบเป็นศิริบาลเท่านั้น In fact, you may have people in your congregations who are leaders in different places of society. แล้วอาจจะเป็นผู้นำในคริสตจักรของเราที่ออกเป็นผู้นำในบริบทของการเป็นผู้นำในสังคมในชุมชนนะครับอื่นๆอีกซึ่งแตกต่างไป These principles work also in those areas. หลักการที่อาจารย์จะสอนเนี่ยก็จะสามารถนำไปใช้ในการเป็นรูปแบบของการเป็นผู้นำไม่เพียงแต่ฝ่ายวิญญาณฝ่ายโลกก็ได้นะครับเอาไปใช้ได้ And then hopefully, as we conclude this seminar, particularly on the last day, you will be equipped how to prepare other emerging leaders, younger leaders who are coming up. ก็ต้องกินยานิดหน่อยอาจารย์บอกว่าหลังจากนี้นะเพื่อเราทั้งหลายจะสามารถรู้ว่านอกจากเราเป็นผู้นำแล้วเราจะสามารถช่วยคนอื่นสร้างคนอื่นเนี่ยให้เป็นผู้นำพัฒนาเขาเตรียมไว้ผู้นำได้อย่างไรด้วย So, why does leadership matter? นะครับการเป็นผู้นำเนี่ยสำคัญยังไง Jesus, when he was here on earth,
The Bible tells us that he went throughout the different cities and villages, teaching in the synagogues. พระคัมภีร์กล่าวว่าเมื่อพระเยซูทรงอยู่ในโลกนี้นั้นพระองค์ได้เสด็จดำเนินไปตามที่ต่างๆได้สั่งสอนตามธรรมศาลาของคนยิว He was preaching the gospel of the kingdom and healing the sick and casting out พระองค์ demons. ได้เทศนาสั่งสอนข่าวประเสริฐเพราะแผ่นดินของพระเจ้านะครับแล้วก็รักษาโรคภัยไข้เจ็บของคนทั้งหลายแล้วก็ขับผีออก Throughout his ministry, he saw many people. แล้วก็ในการรับใช้ของพระองค์นั้นพระองค์ได้เห็นผู้คนมากมาย And when he saw them, he had compassion on them because they were harassed and helpless like sheep without a แล้ว shepherd. พระคัมภีร์ได้กล่าวว่าเมื่อพระเยซูทรงพบกับประชาชนทรงเห็นประชาชนนั้นพระองค์ได้รู้สึกสงสารเขาเพราะว่าความรู้สึกของพระองค์ก็คือพวกเขาเหมือนกับลูกแกะนะครับที่ปราศจากผู้เลี้ยงหรือผู้นำ There were many people, but few shepherds. มีผู้คนมากมายแต่ผู้นำเนี่ยมีน้อย Now, actually, there were shepherds in Israel at the จ time. ริงๆแล้วนะครับมีผู้เลี้ยงแกะมากมายนะครับเลี้ยงแกะจริงๆนะครับในประเทศอิสราเอลเวลานั้น There was the priesthood, there were the Pharisees, there was the Sanhedrin. ในฝ่ายวิญญาณก็มีผู้เลี้ยงแกะนะครับเช่นพวกฟาริสีพวกซาดูสีนะครับแล้วก็พวกปุโรหิตทั้งหลายที่อยู่ในโบสถ์ในวิหาร There were leaders in Israel, คนเหล่านั้นเป็นผู้นำในอิสราเอล but they were not serving the people. แต่ผู้นำเหล่านั้นไม่ได้เป็นผู้นำนะครับอย่างที่พวกเขาควรจะเป็นเขาไม่ได้กำลังรับใช้นะครับประชาชน Actually, if we see the picture clearly, we will see that they were serving themselves how they can stay in power. แต่เราดูนะครับลึกลงไปนะว่าผู้นำเหล่านั้นที่กล่าวมาในอิสราเอลเนี่ยเขาไม่ได้รับใช้ประชาชนไม่ได้รับใช้สมาชิกอะไรเลยเขากำลังรับใช้ตัวเองนะครับแล้วก็ดูแลตัวเองต่างๆ And when leaders serve themselves, แต่เมื่อผู้นำเนี่ยเริ่มที่จะรับใช้ตัวเองนะครับไม่ได้รับใช้คนอื่น the people they are serving are like sheep without a shepherd. ดังนั้นคนที่นะครับอยู่ภายใต้การนำของเขาก็เป็นเหมือนกับแกะที่นะครับไม่มีผู้เลี้ยงเลย And that's why Jesus' heart of compassion ฉะ went นั้น out to them. เมื่อพระเยซูทรงมองประชาชนพระองค์จึงรู้สึกสงสารและเต็มไปด้วยความรักนะครับสำหรับคนเหล่านั้นที่ถูกทอดทิ้งไม่ได้รับการนำ And what did Jesus see as the solution to that problem? ดังนั้นสิ่งที่พระเยซูทรงเห็นนั่นเป็นทางออกนะครับและนำไปสู่การแก้ไขกับปัญหาที่เกิดขึ้นนั้น He said to his disciples, the harvest is plentiful, but the laborers are few. พระองค์ก็ตรัสกับสาวกของพระองค์ว่านะครับทุ่งนานั้นเหลืองอร่ามทุ่งนาเก็บเกี่ยวแล้วแต่ว่าคนงานเนี่ยยังน้อยอยู่ Pray to the Lord of the harvest that he would send out more laborers. ขอให้อธิษฐานนะครับให้พระบิดาเพื่อพระองค์จะส่งคนงานมาเก็บเกี่ยวพืชผลของพระองค์ So Jesus used the picture of shepherds and sheep. ดังนั้นพระเยซูจึงใช้ภาพนะครับของผู้เลี้ยงแล้วก็แกะ And he also then changed the picture to be laborers and harvest. นะครับแล้วก็เปลี่ยนภาพนิดหน่อยนะครับจากนะครับคนที่เก็บเกี่ยวคนงานที่เก็บเกี่ยวมาเป็นนะครับทุ่งนาที่เหลืองอร่าม So there was a shortage of laborers and a shortage of shepherds. ก็เราได้เห็นภาพนะครับของคนงานที่น้อยนะครับแล้วก็ผู้เลี้ยงที่น้อยด้วยจากภาพที่พระเยซูนำเสนอ So how do we help the people who are leaderless or have poor leaders? เราจะช่วยนะครับผู้คนที่ปราศจากผู้นำเหล่านี้ได้อย่างไร Pray to the Lord of the harvest. อธิษฐานต่อพระบิดาผู้ทรงเป็นเจ้าของนา And then in the next chapter, Jesus appoints 12 that who would be with him, who he would train, in order that they would be the shepherds that are missing. แล้วก็ได้บทต่อไปของพระบิดานะครับพระเยซูก็ได้แต่งตั้งสาวก12 คนเพื่อพวกเขาจะได้รับการเสริมสร้างเพื่อจะออกไปนะเป็นผู้เลี้ยงนะครับและเป็นผู้ที่ทำนาในทุ่งนา So I'm sure you know that passage of scripture and understand the dynamic behind it. อยากให้พวกเราเข้าใจนะครับสิ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังนะพลังที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังสิ่งที่พระเยซูได้ตรัสนั้น So why should we focus on leadership development in the church? ทำไมเราจำเป็นจะต้องจดจ่อเอาใจใส่ในการสร้างผู้นำนะครับให้เกิดขึ้นในคริสตจักรของเราไม่ใช่แค่สอนสมาชิก Someone once said the church is designed by God to create leaders for all spheres of life. บางคนได้ให้คำแนะนำความบอกว่าคริสตจักรนะครับก็คือการออกแบบของพระเจ้าเพื่อจะสร้างผู้นำนะครับในทุกนะครับสาขาอาชีพนะครับ I believe we are not just training pastoral leaders. ผมคิดว่าในการสร้างผู้นำนั้นเราคงจะไม่ได้แค่สอนคนให้เป็นสีบาทเท่านั้น But we are training people in our churches to be good, faithful servant leaders in every level of society.
แต่เราคิดว่าศิบาลกำลังสอนสมาชิกเพื่อให้เป็นผู้นำที่จะออกไปนะครับรับใช้ในบริบทผู้นำในบริบทรอบนอกของโบสถ์ด้วยเหมือนกัน And we're going to learn today what is the heart of these kinds of leaders. วันนี้เราจะเรียนรู้ว่าหัวใจของผู้รับใช้พระเจ้าเนี่ยจริงๆแล้วมันคือยังไงหรือเป็นแบบไหน Now, much of God's story in the scriptures is about raising up leaders to fulfill His purposes in the world. ถ้าเราดูพระคัมภีร์เราจะพบว่าส่วนใหญ่เรื่องราวในพระคัมภีร์มักจะเกี่ยวข้องกับว่าพระเจ้าได้เรียกผู้คนของพระองค์มาอย่างไงแล้วก็เตรียมชีวิตของพวกเขาเพื่อจะออกไปนำคนอื่นอย่างไร When God was dealing with the various people in the scriptures, He was actually leading them and shaping them to be leaders. ดังนั้นเมื่อเราดูประวัติในพระคัมภีร์จะพบว่าพระเจ้านะครับจะนำผู้คนยังไงพวกก็จะเรียกผู้นำออกมาแล้วก็เตรียมอบรมชีวิตของเขาแล้วก็นำพวกเขาออกไปนำคนอื่น And so it's good for us to try and understand what was God trying to shape into them. ดังนั้นจึงเป็นสิ่งที่น่าสนใจว่าพระเจ้าเอาคนมาแล้วเนี่ยพระองค์ทำอย่างไรพระองค์สร้างยังไงพระองค์ตัดแต่งชีวิตของผู้นำแบบนั้นเนี่ยอย่างไรก่อนที่จะ Because ใช้เขา that will also help us to understand the kind of leaders that we need to be. เพื่อจะเข้าใจนะครับภาพหรือว่าท่าทีของการเป็นผู้นำอย่างที่เราที่นั่งอยู่ที่ทุกคนเนี่ยควรจะเป็นและน่าจะเป็น Leadership is not just about top level leaders. การเป็นผู้นำนี่ไม่ใช่นะครับอยากจะเป็นนายกันทุกคนนะครับขึ้นไปอยู่บนสูงสุดอย่างเดียว It's also about every level of leadership. การเป็นผู้นำนี่ไม่ได้หาคนเดียวนะครับอยู่บนแต่ว่าในทุกระดับของการนำเนี่ยมันจะมีผู้นำแทรกอยู่เราแต่ The principles are the same. นะครับหลักการต้องเหมือนเดิม Higher level leaders may have greater spheres of responsibility. ก็คนในผู้นำสูงระดับสูงเนี่ยก็อาจจะมีขอบข่ายของการรับใช้อิทธิพลในการรับใช้ก็อาจจะกว้างกว่าคนอื่น But even the Sunday school teacher of children is a leader. แต่ว่าคนที่เป็นนะครับแค่ครูสอนแล้วมีเด็กเนี่ยเขาก็เป็นผู้นำด้วยเหมือนกัน And has to have that same attitude. ท่าทีของผู้นำระดับสูงนะครับสิ่งยิ่งใหญ่สำคัญกับผู้ละวีอาจจะดูไม่สำคัญแต่ว่าหลักการของการเป็นผู้นำเอามาใช้ทั้งสองแบบนี้ได้ So these principles we can also teach to the small group leaders in our churches. แล้วก็หลักการนี้นะครับของการเป็นผู้นำเนี่ยต้องมาสอนหัวหน้าเซลล์นะครับซึ่งเป็นผู้นำของเซลล์ได้ด้วย I never thought about it before, but I was teaching this seminar in a local church in Canada, and one of the ladies afterwards came up. Is this like marriage? Is this like a marriage seminar? มีอาจารย์ไม่ได้คิดถึงตรงนี้มาก่อนนะครับวันหนึ่งเขามีการสัมมนาอาจารย์สัมมนาอยู่ก็มีคนมาถามอาจารย์ว่านะครับอาจารย์กำลังสัมมนาเกี่ยวกับเรื่องการแต่งงานในครอบครัวหรือเปล่า And I said, it's not a marriage seminar, but the same principles work in a family. อาจารย์ก็บอกว่าผมไม่ได้กำลังสอนเรื่องของการแต่งงานในคู่ครองอะไรแต่ว่าหลักการของการครองเรือนนะครับเป็นคู่ครองสามีภรรยาก็ที่ผมสอนนี่ก็ไปใช้ได้เหมือนกัน Because we have to have the same attitudes to get along with our marriage partner. เพราะว่า to lead our children. เพราะว่าเรานะครับซึ่งเป็นสามีเนี่ยก็จะต้องใช้หลักการเดียวกันเนี่ยในการนำภรรยาซึ่งนำญาติเนี่ยนะครับแล้วก็นำลูกของเราเนี่ยนะครับในการที่จะไปกับเราในนั้นเราเป็นผู้นำ Did you say? I said the same principle can be applied to the marriage life. As a husband, you need to lead your wife, which is the most difficult thing in the world. Good. Sorry. I understand some Thai. No, not really. So the church is actually the best example of leadership. ดังนั้นในบริบทคริสตจักรเนี่ยมันเป็นแบบอย่างที่ดีมากว่าเป็นผู้นำเนี่ยคุณเป็นไงเป็นดูที่โบสถ์ Or I should say, the church has the best example of leadership in the Lord Jesus Christ. นั้นอาจารย์จะบอกว่าจริงๆแล้วคริสตจักรเนี่ยมีรูปแบบของการเป็นผู้นำที่ดีที่สุดนะครับจริงๆนะครับในพระเยซูคริสต์เจ้า A famous Christian leader, John Maxwell, once said, and he keeps on saying it, everything rises and falls on leadership. จอห์นซีแม็กซ์เวลล์ผู้นำนะครับของคริสเตียนที่มีชื่อเสียงก็พูดอยู่นั่นแหละพูดตลอดเวลาซึ่งเป็นความจริงก็คือว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยขึ้นหรือลงเนี่ยขึ้นอยู่กับผู้นำ Okay, we're going to take a very, very short, maybe about 2 or 3 minutes, and I want you to answer a question. This is just for yourself, not group work. Just take about a minute or two
and write down what is the key thing you would like to gain from this seminar. เราจะใช้เวลา 2-3 นาทีเขียนเองนะครับประกาศว่าเราอยากจะรู้หลักการอะไรบางอย่างเป็นพิเศษ 2-3 ประการที่เราอยากทราบเขียนลงไปที่เราอยากรู้เขียนลงไปเราอยากรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องการเป็นผู้นำเนี่ยเป็นคีย์นะครับสิ่งที่สำคัญ What are you expecting to learn? And I want you to write it down because if I don't address that, then you can ask that as a question. เพราะว่าความคาดหวังของนักเรียนนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งสำคัญสำหรับครูก็คือว่าเราเขียนไว้เราอยากรู้อะไรมากขึ้นเกี่ยวกับผู้นำเขียนลงไปถ้าอาจารย์สอนไม่ตรงกับที่เราอยากจะเรียนเนี่ยเราจะได้ถามอาจารย์ได้นะที่ใช้เวลานิดนึงแต่ Okay, we'll take a couple of minutes. โอเคครับช่วยเขียนลงไปคิดนิดหน่อยนะคิดนิดหน่อย So have you written it down? เขียนลงไว้ยังครับ Now, maybe you weren't able to think of something yet, but as we go on, there might be a couple of things you think about, then you can go back and write that down and make a note of it. คืออาจารย์อยากให้เราเรียนด้วยความคาดหวังนะครับแล้วก็ดังนั้นถ้าตอนนี้คิดอะไรไม่ออกนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวก็จะเรียนไปนึกได้ว่าอยากรู้ก็เขียนลงไปนะ So now let's make a basic definition of leadership. วันนี้เรามาดูคำจำกัดความนะครับของผู้นำ So leadership is a process by which an individual influences a group of individuals to achieve a common goal. ก็คนนี้นะครับ Peter G. Northhouse ที่บอกว่าการเป็นผู้นำเนี่ยก็คือกระบวนการนะครับในการที่คนหนึ่งเนี่ยครับผู้นำเนี่ยมีอิทธิพลในชีวิตของเขาและมีอิทธิพลหรือนำกลุ่มนะครับซึ่งมีคนจำนวนหนึ่งเนี่ยเพื่อจะไปสู่นะครับเป้าหมายร่วมกัน So we'll look at it with the graphic. So first of all, you have the leader. ก็คือที่บอยจะใช้ภาพนะครับดูบนจอนะอันดับแรกคือมีผู้นำขึ้นมา So this leader is committed to a common purpose. ก็ผู้นำคนนี้เกิดมานะครับแล้วก็เป็นผู้นำโดยมีวัตถุประสงค์นะครับโดยมีเป้าหมายนะครับบางอย่างในชีวิตของเขา So just fix your mind on that. Leader is committed to a purpose. Leader committed to a purpose. ก็ให้เราคิดว่าผู้นำนะครับเขาก็ถูกนะครับให้อยู่ในฐานะของการที่จะทำอะไรบางอย่างให้สำเร็จเนี่ยคือผู้นำ Okay, but that doesn't make him a leader yet. อั
อันนี้ยังไม่ทำให้เขาเป็นผู้นำนะเพียงแต่คิดว่าเขาเป็นผู้นำนะครับเขาจะต้องจดจ่อเรื่องที่ทำอะไรบางอย่างให้สำเร็จนี่คือความคิด Because a leader influences a group ดังนั้นผู้นำ to เนี่ย accomplish that purpose. ผู้นำเนี่ยเขาคิดจะทำอะไรบางอย่างอยู่แล้วนะครับในที่สุดเขาก็เลยอาจจะทำเองไม่ได้นะครับเขาก็เลยคิดถึงกลุ่มคนที่หลากหลายของกลุ่มคนหนึ่งแล้วก็ได้ถ่ายทอดนิมิตหรือแสดงอะไรก็แล้วแต่ให้กลุ่มนั้นเพื่อใช้กลุ่มนั้นเนี่ยไปทำสิ่งที่เขาต้องการให้สำเร็จนะครับให้มันเกิดขึ้น So this is foundational. So I want you to really understand this triangle. ขอให้เข้าใจสามเหลี่ยมนี้นะครับว่าผู้นำไม่ใช่ข้างล่างนะครับ leader แล้วก็ไปถึง purpose เลยไม่ใช่ผู้นำต้องขึ้นไปหากลุ่มนั้นช่วยให้กลุ่มนั้นไปทำให้สิ่งที่เราคิดนั้นสำเร็จ So a leader's purpose combined with the group, it's the group that accomplishes the purpose together with the leader. นั่นเองนะที่บอกแล้วว่าผู้นำจะไปทำอะไรคนเดียวทำสำเร็จคนเดียวไม่ได้เดี๋ยวเราจะตายไปซะก่อนฉะนั้นเราจะต้องคิดถึงกลุ่มคนที่เราจะสร้างแล้วก็เราซึ่งเป็นผู้นำพร้อมกับกลุ่มคนที่เราจะสร้างเนี่ยร่วมกันเพื่อจะทำให้นะว่าเป้าหมายบางอย่างที่เราต้องการสำเร็จ So some people have the idea it's all about the relationship of a leader and the group. บางคนมีแนวคิดนะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องความสัมพันธ์นะครับเกี่ยวกับว่ากลุ่มคนที่เรานำกับผู้นำความสัมพันธ์แบบนี้ But there's a problem with that thinking. แต่ถ้าเราคิดว่าผู้นำนะก็คือการที่เราจะเกี่ยวข้องกับสัมพันธ์กับคนอื่นรักกลุ่มที่เรานำรักสาวกของเราแค่นี้มันจะมีปัญหา So when the leader is suddenly gone, เพราะว่าถ้าเกิดว่าผู้นำคนนั้นอยู่ไปผู้นำไปเลยย้ายโบสถ์อย่างเงี้ยหายไปเลยไปอยู่ที่อื่น then the group scatters like sheep without a shepherd. กลุ่มก็แย่เลยนะครับอยู่ต่อไม่ไหวถูกไหมฮะกลุ่มนั้นก็เหมือนกับแกะไม่ผู้เลี้ยงเลยตอนนี้ But what keeps them together แต่อะไรที่ทำให้กลุ่มยังจะอยู่ด้วยกันต่อไปได้ is the purpose. ก็คือเป้าหมายที่ยังอยู่ So the leader ดังนั้นผู้นำเนี่ย is committed to a purpose. ผู้นำเนี่ยจึงทุ่มเทนะครับให้กับเป้าหมายที่จะทำให้สำเร็จให้ได้ And he influences the group to accomplish that purpose. ดังนั้นแล้วเนี่ยผู้นำก็เลยนะครับมีอิทธิพลหรือว่านำคนกลุ่มหนึ่งเพื่อจะทำให้เป้าหมายของเขานั้นสำเร็จ Now let's put this in the context of the church. ดังนั้นถ้าเราช่วยจำภาพนี้นะถ้าเขียนภาพนี้ตอบดีได้หมดเลยนะได้คะแนนเต็มเลยนี่เอาภาพเนี่ยเข้ามาอยู่ในบริบทของคริสตจักร So the leader, the pastor, has a purpose to make disciples of all nations. ดังนั้นเราเอาบริบทนี้มาใช้ในบทคือศรีบาลซึ่งเป็นผู้นำเนี่ยมีเป้าหมายมีจุดประสงค์คืออยากจะให้ประชาชาติทั้งหลายมาเป็นสาวกของพระเยซูใช่ไหมครับ Maybe not all nations because that's a huge mission. บางทีคนทั้งโลกมาเป็นสาวกอาจจะใหญ่เกินไป But at least to make disciples of people in the local area. ดังนั้นเอาแค่นี้ก็รู้ว่าศรีบาลมีเป้าหมายอยากจะให้คนในท้องถิ่นที่ไม่รู้จักพระเยซูเนี่ยมารู้จักพระเยซูแล้วก็สร้างคนเป้าหมายเนี่ยคนเหล่านี้ให้เป็นสาวก But it takes more than just the leader to make disciples. ดังนั้นมันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้แล้วก็เป็นไปได้ยากที่แค่ผู้นำคนเดียวจะสร้างสาวกได้เนี่ยมันยาก He has a group, ดังนั้นผู้นำก็เลยมีกลุ่มคนที่จะช่วยเขา the congregation. ก็คือนะครับสมาชิกในโบสถ์เนี่ยจะช่วยเขาไปสร้างสาวกคนที่ไม่รู้จักพระเจ้า Some of them have been made into disciples already. บางคนในสมาชิกของเราเนี่ยก็ได้รับการสอนแล้วก็เตรียมให้เป็นผู้สาวกอยู่แล้ว But the group is not just there to entertain themselves. They need to have a wider purpose. ดังนั้นหลังจากที่กลุ่มคนได้รับการสร้างเป็นสาวกแล้วเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าคุยกันกินกาแฟไปไม่ทำอะไรเลยพวกเขามีเป้าหมายที่จะต้องไปนำประชาชาติเนี่ยนะครับ So the leader ดังนั้นผู้นำ continues to be committed to the purpose of making disciples. He influences a group to accomplish that purpose, so they accomplish it together. ดังนั้นผู้นำเนี่ยจึงยังต้องมีเป้าหมายจำเป้าหมายนั้นไว้ให้ดีนะครับอย่าหลุดไปได้หลังจากนั้นท่านจะมีความสามารถในการนะครับหนุนใจกลุ่มของท่านเพื่อจะให้เป้าหมายนั้นสำเร็จ And then the leaders also together they are committed to produce
more leaders. ดังนั้นผู้นำเนี่ยนะครับจึงเป็นคนที่ไม่เพียงแต่มีอิทธิพลต่อกลุ่มนั้นเท่านั้นแต่ผู้นำจะสร้างผู้นำเพิ่มขึ้นอีก Now, if the leader is focused on himself, ดังนั้นเราสังเกตว่าถ้าผู้นำเนี่ยซีบาเนี่ยหรือตัวเราเนี่ยนะครับเอาใจใส่สนใจแต่ตัวเองเท่านั้น this will not work. สิ่งที่พูดมาเนี่ยมันจะไม่สำเร็จเลยไม่มีทางสำเร็จได้ But replace the me with God, นะครับเราเห็นว่าเมื่อสักครู่นี้ผู้นำอยู่ตรงกลางใช่ไหมแต่ตอนนี้ถ้าเราเปลี่ยนจากเราตัวเป็นศูนย์กลางให้พระเจ้าเนี่ยมาอยู่ตรงกลาง God is the one who superintends this whole leadership context. พระเจ้าก็จะเป็นผู้ที่อำนวยการแล้วก็ดูนะครับกระบวนการต่างๆในการที่จะสร้างในการที่จะไปสู่ความสำเร็จนั้นด้วยพระองค์เอง Does this make sense to everyone? พอเข้าใจไหมแบบเนี้ยเป็นสบแบบเนี้ยนะ Are we together? เรายังตามอาจารย์ทันอยู่ใช่ไหมไอเดียอย่างอนุชนเนี่ยก็ต้องคิดว่าเป้าหมายเราคืออะไรเหมือนกันได้ I don't want to leave anyone behind. อาจารย์ไม่อยากให้แม้แต่คนเดียวที่ไม่ได้ไปได้รับความรอดนะครับแล้วก็ไปสู่สวรรค์ I'm committed to the purpose เพราะอาจารย์เนี่ยมาสอนมีเป้าหมายทุ่มเทเพื่อเป้าหมาย of making sure we all journey together. และอาจารย์เป้าหมายอาจารย์คือได้รู้ว่าเมื่อจบหลักสูตรนี้แล้วพวกเราหลายคนเนี่ยก็จะรู้มากขึ้นนะครับเกี่ยวกับการเป็นผู้นำ When as leader of the seminar, I want to influence the group. ดังนั้นเมื่ออาจารย์เป็นผู้นำของการสัมมนานี้ก็เลยอยากจะมีอิทธิพลนะครับทั้งการสอนแบบอย่างทุกอย่างต่อกลุ่มของเรา So let me, if you notice somebody's not following with us, นะครับแต่ถ้าพวกเรารู้ว่ามีใครบางคนไม่ได้กำลังตามเราไป help us so that we end the seminar together. นะครับก็ขอให้ช่วยคนที่นั่งข้างๆท่านให้รู้ว่าเราจะต้องไปด้วยกันครับอย่านั่งหลับอย่างเดียว Because we want to produce more leaders. เพราะว่าเราอยากจะมีผู้นำมากขึ้น So another way of looking at leadership, I like this definition by Henry Blackaby. Spiritual leadership is taking people from where they are to where God wants them วัน to นี้พูดได้ดีเลยครับเฮนรี่กับริชาร์ดเบเกอรี่บอกว่าการเป็นผู้นำหมายถึงการนำคนนะครับนะจากที่หนึ่งนะครับที่ที่เขาอยู่เนี่ยไปสู่ที่ที่พระเจ้าต้องการให้พวกเขาอยู่ And generally this is what I'm going to refer to from now on as our purpose in leadership. ดังนั้นต่อไปนี้เวลาอาจารย์สอนก็จะคิดถึงตรงนี้แหละผู้นำก็คือการนำกลุ่มคนนะครับจากที่ที่เขาอยู่ไปสู่ที่ที่พวกเขาควรจะอยู่ที่พระเจ้าอยากให้เขาอยู่อันนี้คือไอเดียที่อาจารย์จะก็ติดถึงตรงนี้ Identify where the people are now. นะครับดังนั้น เราได้รู้แล้วว่าคนกำลังอยู่ที่ไหน And where does God want them to be? ขณะเดียวกันเราก็รู้ว่าพระเจ้าอยากให้คนกลุ่มนี้ไปถึงจุดไหนในชีวิตของพวกเขา The leader takes them from where they are ผู้นำก็จะพาพวกเขาไปพา and brings them to where God wants them to be. ไปตรงนี้มาที่ที่พระเจ้าต้องการให้เขาอยู่ Keep that in your mind. ก็ให้จำอันนี้ไว้ว่าเนี่ยบทบาทของผู้นำเป็นแบบนี้ So, what makes someone a leader? แล้วนี่เรามาถึงจุดที่บอกว่าอะไรทำให้ใครสักคนหนึ่งเป็นผู้นำขึ้นมาได้ Let's have some thoughts. What makes somebody a leader? What are some qualities that you think of when you think of a leader? อะไรทำให้ใครสักคนหนึ่งเป็นผู้นำขึ้นมาได้ มีสิ่งใดหรือที่ทำให้ใครสักคนหนึ่งเป็นผู้นำขึ้นมาได้ There's no right or wrong answers here. It's just what in your mind and what you have experienced. What are some qualities that come to mind when you think of เพ a ราะฉะนั้น leader? ไม่ต้องกลัวถูกหรือผิดนะครับก็อะไรที่เข้ามาในหัวเราคิดว่าใครเป็นผู้นำคนหนึ่งได้ขึ้นมาเนี่ยเขาจะต้องมีคุณสมบัติหรือมีอะไรหรือเปล่าที่เกิดขึ้นในชีวิต There may be many different answers. ก็คำตอบอาจจะหลากหลายเช่นครับ Position. ตำแหน่งนะครับคนที่มีตำแหน่งคือคนที่เป็นผู้นำได้ Okay. เรียกสเนล GPS ค่ะ GPS นิมิตเป้าหมายการรับใช้ Vision. อย่างพันนิมิต นิมิตใช่ไหม Vision Vision. Okay. Good. Yes. ดีครับ
influence Influence, okay. ดีมากอาจารย์นะ has the follower Huh? he has the followers Has followers, yes. มีผู้ตาม Yes. เชิญครับอาจารย์ teachable Teachable, He's okay. teachable. Yeah, good, good. responding to calling Responding to the call, yes. Yeah. ใครครับเชิญตอบครับ faithful Faithful, He's okay. faithful. Yeah, yeah. อุทิศตัวอุทิศชีวิต ขี้กลัว คอมมิตเมนต์ ผู้ทิ้งตัว commit Committed, committed, okay, very good. These are all very good. It all make ไม่ up. ค่อยดีเดี๋ยวนี้นะเชิญครับดีมากเชิญhe has purpose Purpose, yes. ผู้นำมีเป้าหมายคนที่มีเป้าหมาย กล้าหาญ courage Courage, yes. We'll be talking about that เราจะพูด later. ถึงผู้นำที่กล้าหาญ he has a dream A dream, yeah. Dream. Yeah, okay. พระเจ้าเลือกให้เราเป็นผู้นำครับ God chose that person God chose that person, okay? ดีมากก็ยังเป็นคนนั้นนะ he's the man มีอิทธิพลค่ะ อาจารย์เจี๊ยบตอบไปแล้วหนูลอกอาจารย์เจี๊ยบนี่ he has influence Influence, yeah, okay. อาจารย์เจี๊ยบ oh he has love love Love, okay? Yes, yes. อะไรนะหนู oh he can see the potential in people You can see the เห็น potential. ศักยภาพ Okay, very good. มีความคิดสร้างสรรค์ได้ oh creative Creative. มีความคิดสร้างสรรค์ Okay. Very good. Here, a few more. he has ability Ability. มีความสามารถไม่สามารถไม่ได้ไม่ได้ การเป็นต้นแบบ he has a model as a leadership model Yeah. his life is a An model example, yes. An example. Good. Yeah. Very เป็น good. คนนี้ใช่ไหมครับ โมเดลเลย he can inspire people Yeah, inspire people, yes. ก็สามารถ นะครับ ผมตอบใหญ่เลยเก่งมากอาจารย์ดาวตอบ3 ครั้งได้ไหม ได้รับการอนุญาตจากภรรยา โอ้ย he got his permission from his wife the leader yes ไอ้เสียสละ ซา sacrifice ดาวะคนที่อัด sacrifice Sacrifice, yes. Sacrificial life. Okay, very good. ดีมากtwo more Yeah. อีก 2 Okay. มีเสน่ห์แล้วก็ประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ yes yes charisma Charisma. filled with the Holy Spirit มากเลยนักศึกษาก็ทำดี Spirit filled Okay. การอุทิศตัว commitment เขามี dedicate himself Dedicates to to the his task Okay. Very good. ผมจะไปตอบกันใหญ่เลยสนุกสนานมาก yes ทำในต่อเลยอาจารย์ ฮะ oh she says situation will create Yes. Situational leadership. Yes, very good. ฮะอดทน patient yes he see the needs of leadership sees the needs Needs of urgent needs of Okay. Very good. So let's look. Thank you for your contribution. ขอบคุณมากพวกเราตอบดีมากเลยไม่ได้สอบไม่ได้ It looks like I arrived at this right place because they already know some of the things. อาจารย์รู้สึกว่ากลุ่มนี้น่าจะสอนกันรู้เรื่องอยู่นะฮะเมื่อถามก็ตอบได้อยู่คืออันเดียวนี่ขออนุญาตเรียนเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยเราจะไปเตะบอลไม่ต้องขออนุญาตเรียน Okay. Great leaders are different. Different. ผู้นำเนี่ยที่ยิ่งใหญ่เนี่ยนะครับแตกต่างจากคนอื่น Actually, a leader is not their position or their role. ดังนั้นจริงๆแล้วนะจำไว้จนตายเลยนะก็คือว่าผู้นำเนี่ย
นะครับไม่ใช่นะเป็นผู้นำเพราะตำแหน่งนะครับ A leader is not just someone who is good at their job. ผู้นำไม่ใช่แค่ใครบางคนที่ทำงานดีเท่านั้น We're going to introduce you to a model of leadership จะนำเราไปสู่นะครับแบบของการเป็นผู้นำ which encapsulates many things of what you said but will shape them slightly different. ซึ่งจะรวมทั้งหมดที่พวกเราพูดมาเนี่ยนะครับอยู่ตรงนั้นนะครับซึ่งทำให้คนคนนี้เป็นคนที่แตกต่างจากผู้นำ The best leaders are servant leaders. ผู้นำที่ดีที่สุดก็คือผู้นำที่แบบรับใช้คนอื่นผู้นำที่รับใช้คนอื่นอย่างไร Can we put that in the statement that they can repeat? The best leaders are servant leaders. ผู้นำที่ดีที่สุดคือผู้นำที่รับใช้คนอื่นพูดด้วยกันผู้นำที่ดีที่สุดคือผู้นำที่รับใช้คนอื่น If you don't believe it now, hopefully by the end of today you will believe I that. thought you would say don't believe it now you go home ถ้าเราต้องท่องอันนี้ไว้แต่ถ้าเราไม่เชื่ออันนี้นะครับเดี๋ยวเราเรียนจบแล้วเราจะเข้าใจว่าจริงๆแล้วเราไม่ใช่มาสั่งชาวบ้านนะต้องรับใช้คนอื่นนี่สั่งมานานแล้วนี่ Now, not everyone is convinced that servant leaders are the best leaders. ผู้นำที่ดีที่สุดคือผู้นำที่รับใช้คนอื่นเนี่ยไม่ใช่คนทุกคนจะเชื่อนะคนบางคนก็ไม่เชื่อนะ Now, let's describe the servant leader. เรามาดูว่าผู้นำแบบผู้รับใช้เนี่ยนะครับคือผู้นำแบบไหนครับ A servant leader ผู้นำแบบผู้รับใช้ is a leader who is compelled by the unshakable desire to serve. ผู้นำแบบผู้รับใช้คือผู้นำที่ถูกผลักดันหรือกระตุ้นหรือถูกนำไปด้วยนะครับวิญญาณแห่งการรับใช้คนอื่นที่ไม่มีวันสั่นคลอนคือเขาอยากรับใช้คนอื่นอย่างเดียวไม่มีเปลี่ยนแปลง Let's break this down. เราก็จะมาย่อยตรงนี้นิดหน่อย So a leader, and some have given that definition, one who has influence over others. ผู้นำนะครับที่เราพูดแล้วก็คือคนที่มีอิทธิพลต่อคนอื่น That's a key component of leadership. I think we would all agree. Influence over others. อันนั้นเป็นส่วนหนึ่งที่ดีนะผู้นำคนที่มีอิทธิพลต่อคนอื่นนั่นก็คือเป็นอันหนึ่งที่สำคัญมากในการเป็นผู้นำ If you're not influencing anyone, probably you're not a leader. เพราะว่าถ้าเราเนี่ยนำใครก็ไม่ได้เลยนะมีอิทธิพลต่อใครสักคนหนึ่งพูดใครก็ไม่ฟังเลยเนี่ยเราไม่น่าจะเป็นผู้นำแล้วล่ะ But if you influence someone, probably it could be somewhere inside of you there is leaders. แต่ถ้าเราเนี่ยเป็นคนที่แบบพูดอะไรคนฟังแล้วก็มีอิทธิพลในที่สุดเนี่ยอาจจะมีบางอย่างที่เราอาจจะน่าจะเป็นผู้นำได้ Or even the father and the mother influence their child. เช่นพ่อแม่บางคนเนี่ยนะเช่นกระตุ้นหนุนใจลูกๆของเขาได้ก็เป็นผู้นำด้วย Okay, so a leader is compelled, and when we talk about being compelled, they connect to their why, the purpose. ก็คือคำว่า compel เนี่ยก็คือก็จะผูกพันเกี่ยวกับเป้าหมายอยู่ตลอดเวลาและเป้าหมายนั้นจะผลักดันให้เขาเดินหน้าต่อตลอดเวลานี่ก็คือคำว่า compel So let's take this in the context of spiritual leadership. The why, the purpose is to take people from where they are to the place where God wants them to be. ดังนั้นเรามาดูบริบทของผู้นำฝ่ายวิญญาณคือว่าผู้นำคนหนึ่งใช่ไหมครับพยายามที่จะนำกลุ่มคนนะของเขาไปยังที่ที่พระเจ้าต้องการให้กลุ่มคนนั้นเหล่านั้นไปถึง So this is the why. This is what drives the spiritual leader. ไอ้ตรงเนี้ยคือสิ่งที่ผลักดันเขาอย่างมากเลยนะครับในการเป็นผู้นำของเขาก็คือนำพวกเนี้ยให้ไปถึงตรงนั้นให้ได้ตามที่พระเจ้าบอก And it is unshakable. It's deeply embedded in their being, their character. ดังนั้นคำว่าเช็คบนนี้ก็คือว่ามันไม่แค่ความรู้สึกว่าเดี๋ยวจะนำเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวอะไรนี้ไม่ใช่เลยไม่มีทางเป็นอย่างนี้เลยแต่มันจะเป็นอะไรที่ไม่มีทางจะหายไปจากชีวิตของเขาได้อยู่ข้างในตลอดเวลา And they desire to serve. They humbly choose to put others first
in order to add value. และผู้นำแบบนี้นะครับผู้นำแบบผู้รับใช้นี่คือตั้งใจที่จะรับใช้คนอื่นก่อนนะครับตั้งใจที่จะช่วยคนอื่นก่อนเป็นความปรารถนาเป็นบุคลิกภาพเป็นธรรมชาติของเขาเลยนะครับที่เขาอยากทำแบบนั้น They reject the me first attitude, but they have the others first attitude. เขาก็จะนะครับปฏิเสธฉันก่อนผู้นำเหล่านี้จะไม่เป็นการคิดถึงตัวเองก่อนแต่จะคิดถึงคนอื่นก่อนเสมอ So maybe the easiest way to understand the servant leader attitude is the servant leader is selfless, whereas and that's the opposite of a selfish leader. So a servant leader is opposite of selfish leader. ก็คือผู้นำนะครับฝ่ายวิญญาณผู้นำที่แท้จริงของพระเยซูเนี่ยจะเป็นผู้นำที่ไม่เห็นแก่ตัวซึ่งต่างกับผู้นำที่เห็นแก่ตัวเรารู้จักแล้วนะครับว่าผู้นำที่เห็นแก่ตัวเนี่ยเป็นแบบไหนเรารู้จักแต่ว่ามันต่างจากตรงนั้น So in Philippians chapter 2 verse 3 we read, do nothing out of selfish ambition or vain conceit, rather in humility value others above yourselves. ในฟิลิปปีที่2ข้อ3บอกว่าอย่าทำสิ่งใดในทางที่ชิงดีเห็นดีชิงดีกันนะครับแต่ว่าให้จงถ่อมใจแล้วก็เห็นว่าคนอื่นนี่ดีกว่าตัว Now the Apostle Paul wrote this in a letter to the Philippians. เปาโลเขียนจดหมายนี้นะครับส่งไปให้พี่น้องคริสเตียนที่ฟิลิปปินส์ And he wasn't just speaking to leaders, he was speaking to the people. เปาโลไม่ได้เขียนไปให้แก่ผู้นำในโบสถ์เท่านั้นแต่ว่าเขียนถึงนะครับพี่น้องสมาชิกทุกคนในโบสถ์ที่ฟิลิปปินส์ But then he went on to say, let this mind be in you as was in Christ Jesus. แล้วเปาโลบอกว่าขอให้ท่าทีแบบนี้ที่เห็นแก่คนอื่นรับใช้คนอื่นเนี่ยเป็นท่าทีที่อยู่ในชีวิตของท่านเหมือนกับที่อยู่ในชีวิตของพระเยซูคริสต์ And he describes how Jesus humbled himself as a servant. แล้วหลังจากนั้นเปาโลก็อธิบายต่อไปว่าพระเยซูได้ทรงถ่อมพระทัยของพระองค์นะครับอย่างไรในการที่จะเป็นผู้รับใช้นะครับผู้นำเป็นผู้รับใช้ของพระองค์ So in Matthew 20, verse 25 and 26, Jesus was explaining greatness and leadership to the disciples. แล้วก็ในมัทธิวบทที่25ถึง26นั้นพระเยซูได้พรรณนาแล้วก็อธิบายถึงความหมายนะครับของความยิ่งใหญ่ของการเป็นผู้รับใช้แบบรับใช้คนอื่นนะครับให้กับสาวกของพระองค์ Jesus was preaching about the kingdom. ดังนั้นเราเห็นว่าพระเยซูได้เทศนากล่าวถึงเรื่องราวของแผ่นดินของพระเจ้า And he had appointed the apostles. และพระองค์ก็ได้แต่งตั้งนะครับอัครสาวกและสาวกของพระองค์ But the apostles didn't quite understand. แต่สาวกก็ยังไม่ได้เข้าใจเท่าไหร่ว่าจริงๆมันหมายความว่า So they were debating among themselves who would get the positions. แล้วสาวกก็เลยคิดว่าใครจะเป็นใหญ่กว่าใครจะได้ที่นั่งนะครับใครจะอยู่สูงกว่าใครตำแหน่งจะสำคัญกว่า Who would be the greatest among them? นะครับเพราะว่าเขาบอกว่าใครใหญ่สุดนะสาวกไม่เข้าใจใช่ไหมเถียงกันและอยากเป็นใหญ่นะครับ And Jesus said, it's not about that. แต่พระเยซูบอกไม่ใช่นะครับการเป็นผู้นำไม่เกี่ยวกับนั้นเลยไม่เกี่ยวกับสิ่งนั้นเลย He said, you know the rulers of the Gentiles lord it over them. พระเยซูก็สั่งสอนสาวกว่าท่านรู้ว่าคนต่างชาติคนที่ไม่รู้จักพระเจ้าเนี่ยความเป็นใหญ่ก็คือต้องเป็นผู้นำในอยู่ข้างบนสั่งการคนอื่น And their high officials exercise authority over แล้ว them. ก็ผู้ที่มีตำแหน่งสูงก็ใช้อำนาจของพวกเขากับคนอื่นเบื้องหลัง Then he said, forward, at least in English it's forward. They broke Not so with you. พระองค์ตรัสนะครับเป็นถ้อยคำ4 ครั้งนะครับไม่ใช่นะครับแบบคุณ Not so with you. ไม่ใช่แบบคุณ In other words, Jesus was saying, don't look to the pagans or the Gentiles or the world as to how to think about greatness. พระเยซูพูดชัดมากกับสาวกและกับพวกเราทั้งหลายในเช้านี้ด้วยว่าอย่าเป็นเหมือนคนต่างชาติรู้จักพระเจ้าหาแต่ตำแหน่งสูงๆคอยจะสั่งคนอื่นนี่ไม่ใช่แบบของที่พระเยซูอยากให้เราเป็น Instead, if any of you wants to become great, they must become your servant. พระเยซูพูดเรื่องสำคัญมากเราก็อย่าลืมไปบอกว่าถ้าท่านอยากจะเป็นใหญ่ที่สุดเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดท่านต้องรับใช้คนอื่น And whoever wants to be first among you must be your slave. พระเยซูบอกว่าใครอยากเป็นที่หนึ่งใหญ่สุดควรจะเป็นทาสรับใช้คนอื่นก่อน Just as the Son of Man did not come to be served, but to serve and to give his life
as a ransom. อย่างเดียวกับที่บุตรมนุษย์เสด็จมานะครับไม่ได้มาเพื่อจะรับการปฏิบัติแต่เพื่อจะปฏิบัติเขาและไม่ให้ชีวิตของท่านเป็นค่าไถ่ของคนเป็นอันมาก Now many of us read that and we say, yeah, well, Jesus, that was a good thing Jesus taught. หลายคนก็อ่านโอ้นี่ดีมากเลยพระเยซูสอนดีมากเป็นคำสอนที่ดี But that goes against our culture. เขาบอกว่าแต่ในบริบทของวัฒนธรรมเราไม่ใช่เป็นแบบนั้นใช่ไม่ได้หรอกวัฒนธรรมไทยไม่ได้หรอก I've taught this in several different contexts already. อาจารย์ก็เคยสอนนะครับในบริบทของหลายวัฒนธรรมหลายประเทศมาแล้ว And pastors have come to me and said, this is servant leadership. That's not our culture. อาจารย์สอนแล้วก็อาจารย์คนหนึ่งก็บอกว่าอาจารย์ที่อาจารย์สอนได้ดีมากเลยนะแต่ว่าในประเทศเราใช้ไม่ได้หรอกเพราะว่าประเทศเราเนี่ยวัฒนธรรมเป็นแบบนี้ไม่ได้ And I tell them it was also against the culture of Jesus' disciples. อาจารย์ก็เลยบอกว่าตอนนั้นพระเยซูสอนเนี่ยสาวกก็รู้สึกว่ามันไม่เข้าท่าเหมือนกันนะเพราะในสมัยสาวกก็มันก็ไม่เหมือนกับวัฒนธรรมของพวกสาวกเหมือนกัน That's why he had to correct it. ดังนั้นเองนะครับเนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้แหละแต่พระเยซูก็สอน And it's also against my culture. สำหรับอาจารย์เป็นคนแคนาดานะครับก็คำสอนของพระเยซูสอนนะคนแคนาดาก็ไม่อยากจะไปรับใช้คนอื่นนะครับเหมือนกัน Canadians are very nice people. คนแคนาดาเป็นคนน่ารักมาก We are polite เป็นคนสุภาพ when compared with the Americans. นะฮะรู้ไหมกันอาจารย์บอกว่าคนแคนาดาเนี่ยสุภาพกว่า Any Americans in โน่นไม่เปรียบกับคนอเมริกันเนี่ยคือคนแคนาดาจะสุภาพนิดหน่อย But I also heard the Thai people are very polite. เขาบอกว่าคนไทยนี่ยิ่งสุภาพกว่าจริงไหม And so people say, well, as a Canadian, it's easy for you to be a servant leader. คุณบอกโอ้คนแคนาดาก็ใช่สินะคนแคนาดานี่แบบนอบน้อมถ่อมตนกว่าคนอเมริกันแบบอาจจะโดดตัวนิดหน่อยใช่ไหม Because you say thank you many times. แล้วก็พูดถึง thank you คนแคนาดานี่พูดขอบคุณบ่อยมากนะครับ SPNG people And you say sorry many times. แล้วก็คนแคนาดาบอก sorry นะครับบอกขอโทษบ่อย We always apologize. ๆคนแคนาดาจะพูด thank you sorry บ่อยๆ emphasize At least on the outside. เดี๋ยวอาจารย์บอกว่าอย่างน้อยนะครับข้างในเป็นไงไม่รู้แต่คนแคนาดาก็จะพูดออกมาแหละนะครับให้คนเห็นคนรู้สึกคนแคนาดานี่น่ารักมากเลยนะครับพูดแบบดีมากเลยขอโทษนะขอบคุณพูดอยู่ตลอด But only God knows our heart. แต่พระเจ้าเท่านั้นที่รู้จิตใจของคนแคนาดาได้ Now, and the same thing for the Thai. แล้วก็สิ่งอะไรก็เกิดขึ้นกับคนไทยด้วยใช่ไหม We can be very nice and kind on the outside. ข้างนอกคนไทยก็จะดูโอ้โหเรียบร้อยนะกินซี่เอาซี่ในใจนึกว่าโอ้โห But how are we feeling? แต่ว่าอาจารย์บอกว่าข้างในจริงๆเนี่ยเราเป็นอย่างนั้นอย่างที่พูดจริงไหม There was a little boy who was angry, มีเด็กชายคนหนึ่งกำลังโกรธเลยโมโหใหญ่ and his mother stopped him from stealing cookies. แม่ก็ ก็หยุดเขานะครับเขาชอบขโมยคุกกี้กินแม่บอกจะทำ She made him to put the cookie back in the cookie jar. แล้วกำลังล้วงมานะอีก2-3 ชิ้นนะครับแม่เห็นพอดีบอกว่าเอาใส่เข้าไปในนะครับกล่องเหมือนเดิม And she said, "Are you going to obey me now? แม่บอกว่าหนูจะฟังแม่ตอนนี้หรือเปล่า You want to leave the cookie in the cookie jar?" หนูจะเอาคุกกี้นั้นใส่เข้าไปในกล่องของมันเหมือนเดิมไหม He says, "Yes, outside I will, but inside I'm still having my hand in it." ก็บอกว่าใช่แม่ไม่เป็นไรข้างนอกหนูจะเชื่อฟังแม่แต่ในใจหนูล้วงออกมาตลอดเวลาเลย Now, when we move towards servant leadership, เมื่อเรานะครับเข้าไปสู่แล้วก็ย้ายตัวเราเข้าไปสู่การเป็นผู้นำแบบผู้รับใช้ we don't want to just have the kind of servant leadership that functions like that on the outside. เราไม่อยากจะให้การเป็นผู้นำแบบผู้รับใช้เนี่ย
มันเห็นปฏิบัติกันให้เห็นแค่ภายนอกนะครับเท่านั้นดูสวยหรูภายนอก but truly have the heart of a servant. คือแต่อยากให้มีใจจริงๆแบบนั้นนะแบบที่เยซูพูดข้างในของเราเลย So people say, servant leadership, really? บางคนก็จึงถามว่าเป็นผู้นำที่ใหญ่นี่คือเป็นผู้นำแบบว่าใช่จริงๆเหรอมันได้เหรอมันใช่เหรอ Leaders influence, servants follow. ผู้นำเนี่ยนะครับมีอิทธิพลต่อชีวิตของคนอื่นใช่ไหมแล้วก็พวกผู้ตามเนี่ยก็ตามเขาใช่ไหม I recently heard that in another country there was a lady who had given a speech. เบรกตั้ง11 โมง ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังกล่าวสู่เจ้าละคน And she was trying to encourage other young ladies to be leaders. ก็ผู้หญิงคนนี้ก็พยายามที่จะหนุนใจให้ผู้หญิงคนอื่นๆเนี่ยลุกขึ้นมาเป็นผู้น And she said, we want to be leaders ำแต่เธอก็บอกว่าเราต้องการที่จะเป็นผู้น so that others will serve us. ำเพื่อคนอื่นเนี่ยจะได้รับใช้เราเพราะเราเป็นผู้น That's not what Jesus said. ำแต่นั่นไม่ใช่นะครับวิธีการที่พระเยซูสอน What did Jesus say? พระเยซูสอนว่าอะไร If you want to be great, you be that. ถ้าท่านอยากจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดผู้นำนี่ท่านต้อง So we need to work this through, and we will be talking about it. How can a leader do both, be both serving and have influence? ดังนั้นเราจะมาดูด้วยกันนะครับมากขึ้นว่าถ้าเช่นนั้นแล้วผู้นำเนี่ยจะสามารถเป็นทั้งผู้นำและเป็นทั้งคนที่รับใช้คนอื่นเนี่ยได้อย่างไร How can a person be a leader and a servant at the same time? นะผู้นำจะทำทั้งสองบทบาทนี้ไปด้วยกันนะครับได้อย่างไร It's not so complicated. จริงๆแล้วมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะครับ It's a question of what takes priority. มันคือเป็นคำถามเกี่ยวกับว่าอะไรควรมาก่อนมาหลังเท่านั้นเอง Leaders who are servants first ผู้นำที่นะครับยอมตัวลงมาเป็นผู้รับใช้ก่อน they assume leadership only if it is the best way they can serve. เขาก็จะอยู่ในตำแหน่งของการเป็นผู้นำในวิธีทางที่แบบว่าอะไรที่ทำให้เขารับใช้คนอื่นได้มากที่สุดเนี่ยเขาก็จะทำ That's an important distinction. นั่นเป็นความแตกต่างนะครับที่สำคัญ You start out with the servant heart, เราเริ่มด้วยการมีหัวใจของการรับใช้คนอื่น and you come into a situation where there are people who are like sheep without a shepherd. แล้วด้วยหัวใจของการอยากรับใช้คนอื่นเนี่ยเรามาถึงบทบาทที่เราจะต้องนำคนบางกลุ่มหรือคนบางคนที่นะครับไม่มีใครนำพวกเขาเลยเหมือนแก่ที่ And you are serving them. เราก็เลยเริ่มรับใช้แล้วก็นะครับปฏิบัติพวก Then finally you realize somebody needs to put some order in the place. และในที่สุดเราก็เลยมาพบว่ามีบางคนควรจะต้องนะครับจัดการให้เรียบร้อยนะครับให้อยู่ให้ถูกที่ถูกทาง So the best way to serve them is I must lead them. ดังนั้นวิธีที่เราจะปฏิบัติพวกเขานั้นได้ดีที่สุดก็คือเราต้องนำเขาสุดท้ายก็กลายมาเป็นคนนำ And this of course comes out in the next statement. They are called to lead. ดังนั้นก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่บอกว่าผู้นำที่ถูกเรียกมานะครับเพื่อจะให้รับใช้ They're not driven to lead because of some ego in their personality. They're called. คือผู้นำเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ได้อยากจะเป็นผู้นำเพราะตัวเองอยากจะเป็นผู้นำอยากเป็นอยากดังอย่างนี้แต่ว่าสุดท้ายแล้วสถานการณ์ทุกอย่างมันบังคับเขาก็เลยถูกเรียกนะครับทำให้เขาต้องกลายเป็นผู้นำขึ้นมาจากจุดที่เขาอยากรับใช้คนอื่นนะ They're not possessive about their leadership position. ฉะนั้นเขาจะไม่ใช่จดจ่ออยู่ว่าอยากจะเป็นผู้นำอยากเป็นใหญ่อยากนำคนอื่นไม่ได้เกิดจากตรงจุดนี้ They view this as an act of stewardship rather than ownership. ดังนั้นในฐานะที่เขาอยู่ในตำแหน่งของผู้นำเนี่ยเขาจึงดูอยู่มีหน้าที่ของการเป็นผู้อารักขามากกว่านะครับที่จะเป็นผู้นำแบบสั่งการเป็นเจ้าเข้าเจ้าของทั้งหมดที่เขามี Who owns the church? ใครเป็นเจ้าของโบสถ์คริสตจักร พระเยซูคริสต์ Jesus Yeah, Jesus owns the church. Whose sheep are they? ใครดูแลพวกเขา Jesus
pastor We are the sheep of His flock. เราทุกคนเป็นแกะของพระบิดานะครับผู้ซึ่งดูแลอยู่ The sheep belong to God. จริงๆลูกแกะทั้งหมดในโบสถ์เรารวมตัวเราด้วยเนี่ยเป็นของพระเจ้า One day, I was struggling when I was pastoring a church. I was struggling with the whole leadership thing. เมื่ออาจารย์เคยรับพระเจ้าเป็นสีบาทเนี่ยอาจารย์วันหนึ่งก็รู้สึกมาถึงจุดของความยากลำบากในการที่จะนำสมาชิก And I said to the Lord, I don't want to be pastor anymore. อาจารย์ก็เลยมาถึงจุดที่หลายคนที่นี่อาจจะเคยรู้สึกแล้วรู้สึกเล่าแต่รู้จะไปไหนต่อก็คือว่าองค์เจ้าข้าไม่อยากเป็นสีบาทต่อไปอีกแล้ว But I would be okay if I could be just an assistant pastor, an associate pastor. อาจารย์ก็เลยบอกพระเจ้าว่าองค์เจ้าข้าถ้าเป็นผู้ช่วยสีบาทได้อยู่หรือเป็นอะไรก็ได้แต่เป็นผู้นำสูงสุดอีกไม่หวังไม่เอา I was praying like, ผมอาจารย์ที่ฐานอย่างนี้ and then the Lord spoke to me by His Spirit. โดยสุดพระยามสุดเจ้ามันตัดกับผมว่า He said, ผมตัดว่า you're not the pastor. เจ้าไม่ใช่สีบาท You're the assistant pastor. เจ้าคือผู้ช่วยสีบาท I am. พระเจ้าบอกว่าเราเป็นสิทธิบาลของโบสถ์นี้ That made it a lot easier. ผมก็เลยรู้สึกง่ายขึ้นกว่าเดิม I didn't own those sheep. I didn't own the church. ผมไม่ได้เป็นเจ้าของโบสถ์เจ้าของที่เจ้าของห้องน้ำในโบสถ์เจ้าของแกะนะทั้งหลายทั้งปวง I was receiving directions from the chief shepherd. ผมก็แค่รับแต่กับทิศทางจากผู้ซึ่งเป็นเจ้าของฝูงแกะทั้งหมดนี้ว่าจะไปทางไหนและทำตามที่พระองค์บอก And I was the under shepherd. ผมก็อยู่ภายใต้การนำของพระองค์ด้วยเช่นเดียวกันผมไม่ใช่คนนำสูงสุด And I could ask, how should I take care of your sheep? ผมก็เลยบอกผมก็จะต้องถามพระเจ้าใช่ไหมพระองค์เจ้าค่ะจะให้แกะขององค์เนี่ยกินหญ้าหรือกินข้าวดีไหม So that's the difference between ownership and stewardship. นี่แหละคือความแตกต่างกันระหว่างการเป็นเจ้าของกับแค่การเป็นผู้อารักขา And then one day when the Lord says, I have another under shepherd I'm going to put there. อาจารย์มันบอกว่าวันเดียวอาจารย์บอกว่าเราจะมีผู้ที่เป็นผู้ช่วยอีกคนหนึ่งแล้วจะส่งมาอยู่ในกลุ่มนี้ Then I can just step back. ครับแล้วอาจารย์บอกว่าเราจะถอดเจ้าออกเสียนะครับจะให้คนอื่นมาอยู่โบสถ์นี้แทนเจ้าจงไปเป็นสุขเดิน ผมก็จะต้องออกจากโบสถ์นั้นไปนะครับแล้วก็ไปอยู่ที่ I'll let you think about that for a เพราะว่าพระเจ้าเป็นเจ้าของไม่ใช่เราเป็นเจ้าของ So, servant leadership, ดังนั้นผู้นำแบบผู้รับใช้ just to help us understand a little bit, what is the servant part and what is the leader part. ก็คืออยากให้เราเข้าใจนะครับว่าส่วนไหนก็คือส่วนของการที่เราต้องรับใช้ส่วนไหนเป็นส่วนที่เราต้องนำนะครับก็อยู่ใน2บทบาทจำได้ไหมทั้งนำด้วยทั้งรับใช้คนอื่นด้วย So on the servant side, you are listening, you are empathetic, and you provide healing. ก็ในส่วนบทบาทของการเป็นผู้รับใช้นั่นน่ะซึ่งเราต้องมีก็คือต้องฟังต้องมีความเมตตานะครับแล้วก็จะต้องมีการที่เราจะช่วยเหลือเยียวยารักษา And on the leader side, you are aware, you see what's going on. You have the mind, the intelligence to figure out what you need to do, and you have the foresight, the vision. แล้วก็ในส่วนที่เป็นผู้นำเนี่ยบทบาทผู้นำเราต้องมีความตระหนักเข้าใจหลายอย่างได้และสามารถที่จะวิเคราะห์นะครับแล้วก็แยกแยะอะไรทุกอย่างมีความสามารถนั้นแล้วก็ต้องมีความสามารถในการมองเห็นบางอย่างที่ควรจะเกิดขึ้นก่อนคนอื่นได้ And both of these come together under the concept of stewardship, as I mentioned. แล้วก็ทั้งสองอย่างบทบาทของการเป็นการรับใช้กับบทบาทเป็นผู้นำเนี่ยก็จะมารวมกันอยู่ตรงการเป็นผู้อารักขาตรงกลางนะครับ stewardship นะ Persuasion. แล้วก็การโน้มน้าวคนอื่น Now I'm not sure how it will work in Thai, but in English there's a word coercion, where you force people.
to do things. Persuasion is you convince them, and then they do it from their own. ก็คือวิธีการที่เราจะทำให้คนทำอะไรเพื่อเราได้เนี่ยมันทำได้2 อย่างหนึ่งคือบังคับขู่เข็นนะครับสั่งถ้าไม่ทำตายอย่างเงี้ยคุณก็ต้องทำตามเราแต่ว่าไอ้นั่นเขาเรียกว่า coercion นะครับแต่ว่า persuasion นี่ก็คือเราไม่ใช่ตะล่อมนะครับแต่เราสามารถพูดโน้มน้าวเขาให้เขาเห็นดีเห็นงามด้วยนะครับโดยใช้ทักษะนิดหน่อยอันนี้คือผู้นำต้องมีอย่าไปบีบคอเขานะครับ And there's commitment to the people. แล้วก็เราก็จะต้องมีการทิศตัวนะครับกับต่อกลุ่มคนที่เรานำรักเขาอยู่กับเขา And as well as building community. และหลังจากนั้นเราก็สร้างชุมชนนะครับสร้างกลุ่มคนของเรานั้นขึ้นมา So understanding the impact of servant leadership, I'm going to go over this very quickly, but it's important. I think it's important we pick this up. แต่ที่ว่าตัวนี้สำคัญก็คือเข้าใจเกี่ยวกับนะครับอิทธิพลของนะครับการเป็นผู้นำแบบผู้รับใช้ So first you have the antecedent conditions. That means as you come into a context of leadership, what is there before? ก็คือ antecedent conditions ก็คือว่าเมื่อเรามาเป็นผู้นำเนี่ยมันจะมีอะไรที่ผู้นำคนอื่นทำมาก่อนแล้วมันจะมีสภาพแวดล้อมแบบนั้นที่เราต้องเจอนะเมื่อเราไปเราจะเจอแบบนี้ And under that you have the context and the culture. แล้วก็สิ่งที่ผู้นำคนอื่นทำไว้ก่อนแล้วก่อนเรามานี่ก็คือมักจะเป็นเช่นวัฒนธรรมของการนำนะอาจจะตกค้างอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วตอนเราไปเราจะเจอแบบนี้ The place where you are leading is the context. อย่างน้อยที่สุดนะครับที่ที่เราไปนั่นนะก็คือสิ่งที่ผู้นำคนก่อนทิ้งไว้นั่นก็คือจะเป็นกรุงเทพเป็นในเมืองอยู่ในชนบทเป็นกระท่อมเป็นตึกเป็นอะไรนั่นแหละคือ antecedent conditions อันหนึ่งที่ทิ้งไว้ Now into that picture comes the leader. แล้วก็แบบภาพตรงนั้นเนี่ยมันก็จะมีก็ผู้นำเนี่ยก็จะขึ้นมา Now the leader has different personality. Every leader has a different personality. ผู้นำแต่ละคนเนี่ยก็จะมีบุคลิกภาพที่แตกต่างกันไป And so that means the leader will have different leadership styles. แน่นอนนะครับดังนั้นแล้วผู้นำแต่ละคนก็จะมีลักษณะการนำที่จะแตกต่างกันไปนะครับของแต่ละคน And then there is what we talk about the follower receptivity. How willing are the people in the context to follow you as leader? ดังนั้นแล้วนะอย่างหนึ่งที่เราจะต้องพูดถึงก็คือว่าความสามารถในการรับการนำของผู้ตามของผู้นำของผู้ตามเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนในโบสถ์ด้วยเหมือนกันนะครับว่าผู้ตามเนี่ยก็จะรับการนำของเราได้มากแค่ไหนนั่นก็เป็นอีกอันหนึ่งที่สำคัญ Okay, so that's what you bring into this situation. อันนั้นก็คือเราจะต้องเอามาคิดนะครับเพื่อเราจะต้องนำกลุ่มหรือนำอะไรสักอย่าง Then you have the different leadership behaviors. I won't list them, but the certain ways servant leaders act. We'll talk about that later on. Most of these things we'll talk about. สิ่งที่ผู้นำทิ้งไว้นะครับอันแรกซ้ายมือสีเขียวๆนะดวงสีขาวและช่องกลางก็คือเขาเรียกว่าอะไรกัน I may come back to this slide later. Yeah. And then you have ที่ the เรา outcomes. เขาเรียกว่าพฤติกรรมโอเคที่เราละพฤติกรรมของผู้นำนะครับแบบผู้รับใช้ And so you have the conditions before, แล้วสภาพแวดล้อมที่มีมาก่อนที่เราไป then the behaviors of the servant leader, หลังจากนั้นก็คือพฤติกรรมนะครับหรือลักษณะการนำนะครับท่าทีของผู้นำ and the outcome is what do the followers do, and how does the organization go, and what is the impact on society. หลังจากที่เรานำแบบไหนแล้วเนี่ยมันจึงจะมีผลลัพธ์ออกมาเป็น outcomes นี่นะครับออกมาว่าเขาจะไปกับเราไหมมันดีขึ้นไหมหรือไม่ดีขึ้นนะครับก็อยู่ที่ทั้งหมดนี้ So we are invited, actually we are commanded to lead like Jesus. จริงๆแล้วเนี่ยครับเราได้รับการกำหนดหรือว่าแต่งตั้งนะครับสั่งโดยพระเยซูคริสต์เจ้าให้มาอยู่ในตำแหน่งของผู้นำทุกวันนี้ There was a famous leadership
teacher, guru, มีผู้นำที่มีชื่อเสียงนะครับในการสอนผู้นำคนอื่นเป็นกูรูนะครับเป็นกูรู and in the 60s and 70s, he developed a system of situational leadership. ในประมาณ 1960 1970 เนี่ยเราก็ได้พัฒนานะครับรูปแบบของการนำ In other words, every situation required a different style of leader. แล้วก็ได้บอกว่าแต่ละสถานการณ์นะครับต้องการผู้นำในแต่ละแบบนะครับไม่เหมือนกัน His name was Ken Blanchard. Ken Blanchard is the name. ชื่อเขาคือ Ken Blanchard And in the meantime, he began to be exposed to the scripture and he became a Christian. ครับในเวลาที่เขาเริ่มที่จะอ่านพระคัมภีร์และรู้จักพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยเขาเป็นคริสเตียน And he began to read the Gospels to see how Jesus was leading. แล้วเขาก็ได้เริ่มอ่านพระกิตติคุณและสังเกตว่าพระเยซูนำกลุ่มคนนำสาวกอย่างไรบ้าง And now he started an organization called Lead Like Jesus. ทุกวันนี้เขาได้มีองค์การนะครับในการพัฒนาผู้นำชื่อนำเหมือนพระเยซู And so he writes in his book, for followers of Jesus, servant leadership is not an option. เขาก็เลยได้เขียนหนังสือนะครับ Lead Like Jesus บอกว่าผู้ตามของพระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ยนะครับผู้ตามพระเยซูเจ้านั้นการรับใช้คนอื่นไม่ใช่ทางเลือก Servant leadership is a mandate. การรับใช้คนอื่นเป็นคำสั่งที่ผู้นำทุกคนต้องทำตาม Because our servant leadership is to be a living example of who we are in Jesus. เพราะว่านะครับบทบาทของการเป็นผู้นำของเราทั้งหลายเนี่ยก็คือเราจะต้องนำและสำแดงชีวิตแบบที่พระเยซูได้เคยนำและสำแดงชีวิตให้แก่คนอื่นแล้วนี่คือคำสั่งที่พระเจ้าบอก We see it in the way we treat one another. เราเห็นสิ่งเหล่านี้ได้ในวิธีที่เราปฏิบัติต่อคนอื่น And how we demonstrate love to the world. แล้วก็เราได้สำแดงความรักอย่างแท้จริงของพระเจ้าต่อโลกอย่างไรบ้างนั้นสำคัญมาก So, leading like Jesus means being a servant. ดังนั้นถ้าเราอยากจะเป็นผู้นำแบบองค์พระผู้เป็นเจ้าของเราเราไม่สามารถปฏิเสธการรับใช้คนอื่นได้ So, we are now going to have a small group discussion. ต่อไปนี้เราจะแบ่งเป็นกลุ่มย่อยเพื่อจะถกพูดคุยกัน So, if you could get into groups of 5. Yes, yes. But the best is, however you're comfortable, we want you to have a free opportunity to discuss the things you ก็ want. คือเราจะแยกกลุ่มนะครับอาจจะรีบเป็นหันหน้าเข้าหากันเลยกลุ่มละ5 คนครับเพราะเราจะเรียนรู้จากซึ่งกันและกันเจอกับใครก็ได้ใกล้ๆเราใกล้ๆนี่แหละไม่ต้องไปไกลเอาใกล้ๆนี่เลยกลุ่มละ5 คน And I want you to discuss the question, why is leadership, servant leadership, not the norm? ฟังนะครับเมื่อเป็นกลุ่มแล้วอาจารย์อยากจะให้เราถกกันว่าทำไมนะครับการรับใช้คนอื่นนะครับจึงเป็นเรื่องที่นะครับสำคัญนะครับคือไม่สามารถปฏิเสธได้ทำไมการรับใช้คนอื่นจึงเป็นคำสั่งทำไมการรับใช้คนอื่นจึงจำเป็นต้องทำนะครับในฐานะที่เราเป็นผู้นำSo take enough time to discuss the question. คำถามก็คือทำไมการรับใช้คนอื่นจึงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในฐานะที่เราเป็นผู้นำ And then at 10:45 there's a tea break. And after that, when we come back from the tea break, each group can give a short statement of what. ช่วยเขียนนะครับออกมาว่าทำไมหรือเหตุใดการรับใช้คนอื่นจึงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับในการเป็นผู้นำเลี่ยงไม่ได้ในการเป็นผู้นำ ตอบ
ช้คนอื่นทำไม